หลายคนนะคะก็เคยคิดกับตัวเองว่ามีแฟนกี่รอบทำไมก็เจอแต่คนที่ท็อกซิกอยู่เรื่อยคุณเคยมีแฟนมีรักครั้งก่อนให้ลองมองย้อนกลับไปที่นิสัยของคนที่เคยคุยด้วยคุณรู้สึกดึงดูดแฟนที่ท็อกซิกหรือไม่แฟนที่ท็อกซิกคือคนที่มักจะไม่มีความรู้สึกมั่นคงทางจิตใจจะทำตัวในลักษณะที่ทำให้คุณรู้สึกแย่และก็คอยวิพากษ์วิจารณ์ทำร้ายคุณไม่ว่าจะเป็นทั้งทางอารมณ์ร่างกายหรือทางเพศแฟนที่ท็อกซิกนะคะก็จะรู้สึกไม่พอใจและไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณจะสนับสนุนเขาหรือว่าจะรักเขาแค่ไหนพฤติกรรมของเขาก็มักจะขับเคลื่อนด้วยความต้องการที่ไม่ได้รับการตอบสนองซึ่งมักจะมองย้อนกลับไปถึงประสบการณ์การเลี้ยงดูวัยเด็กที่ถูกละเลยหรือไม่ได้รับความรักหรือถูกทำร้ายในวัยเด็กของเขาคุณรู้สึกว่าคุณลงเอยกับคนประเภทนี้แต่ไม่รู้ว่าทำไมลองมาดูตัวอย่างกันสัก2ตัวอย่างนะคะเจนเติบโตมากับแม่ที่เรียกร้องมากมายและก็ไม่พยายามอนุญาตให้เธอแสดงความรู้สึกออกมาทุกครั้งนะคะที่เจนพยายามแสดงออกว่าไม่สบายใจหรือว่าไม่พอใจแม่ก็มักจะบอกเสมอว่าให้จำไว้ว่าเธอโชคดีแค่ไหนแล้วเจนก็เลยไม่ได้รับอนุญาตให้แสดงความรู้สึกใดๆถ้าเธอแสดงความรู้สึกออกไปแม่ก็จะบอกว่าเธอเห็นแก่ตัวหรือว่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะความสัมพันธ์ปัจจุบันของเจนนะคะเธอก็อยู่กับผู้ชายที่พูดถึงความต้องการของตัวเองอยู่เสมอและคาดหวังการสนับสนุนจากเจนเมื่อใดก็ตามนะคะที่เจนพยายามบอกเขาว่าเธออารมณ์เสียหรือว่ามีความวิตกกังวลมีความกลัวเธอต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการพูดถึงปัญหาเหล่านั้นเขาก็จะดูถูกความต้องการของเธอล้อเลียนเธอที่เธออารมณ์เสียแกล้งร้องไห้บ้างความสัมพันธ์อื่นๆที่ผ่านมาของเจนก็คล้ายกันกับผู้ชายคนนี้นะคะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะแอนดี้เติบโตมาในครอบครัวที่มีพ่อแม่ที่มักวิจารณ์คนอื่นอย่างรุนแรงเขาเรียนรู้จากการเลี้ยงดูว่าเขาไม่เก่งและเขายังเก็บความรู้สึกนี้ไว้ในใจจนถึงขั้นรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอเขามองว่าเขามีข้อบกพร่องอยู่เสมอนั่นก็คือโตมาจากพ่อแม่ที่คอยวิจารณ์เขาอยู่บ่อยๆหรือว่าไม่เคยชื่นชมความสัมพันธ์ในปัจจุบันของเขานะคะเขาอยู่กับภรรยาที่วิจารณ์เสื้อผ้าของเขาอย่างรุนแรงรวมถึงอาชีพการงานของเขาและเรียกเขาว่าอ่อนแอและไร้ประโยชน์เธอก็จะดูถูกเขาเรื่อยๆต่อหน้าเพื่อนและกล่าวหาว่าเขาอ่อนไหวเกินไปหากเขาแสดงความโกรธหรือความเศร้าในภายหลังนะคะแอนดี้ก็เพิ่งตระหนักได้ว่าแฟนเก่าของเขาก็วิจารณ์คนอื่นอย่างรุนแรงเช่นกันเขาไม่เคยแสดงจุดยืนเพื่อตัวเองได้เลยปกติแล้วเขาคิดว่าแฟนที่ผ่านมานั้นมีเหตุผลเสมอเห็นอะไรบางอย่างไหมคะว่าแต่ละคนก็เลือกที่จะมีคู่ชีวิตซึ่งเหมือนกับที่ได้รับการเลี้ยงดูมาจากตอนเด็กทำไมเจนและแอนดี้รวมถึงอีกหลายคนนะคะยังคงเลือกคู่ครองที่คอยวิจารณ์และรังแกหรือว่าคอยควบคุมคอยเหยียดหยามพวกเราอยู่เหมือนที่โดนปฏิบัติมาตอนเด็กมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะคุณอาจจะคิดว่าเป็นความโชคร้ายหากบังเอิญไปเจอกับแฟนท็อกซิกอาจจะโชคดีพอที่คบกับคนนั้นแค่ระยะเวลาสั้นๆแล้วก็หลุดพ้นออกไปเลิกกันไปก็อาจจะมีประสบการณ์เลวร้ายแค่ครั้งเดียวแต่อย่างไรก็ตามนะคะหากยังคงอยู่ในความสัมพันธ์ระยะยาวกับคนที่ท็อกซิกหรือว่าเจอแต่แฟนที่ท็อกซิกเปลี่ยนแฟนกี่รอบก็ยังมีแต่คนท็อกซิกเข้ามาในชีวิตตลอดคุณอาจจะต้องยอมรับว่าคุณเลือกคนประเภทนี้ในระดับจิตใต้สำนึกขึ้นมาเองและเขาก็เลือกคุณเช่นกันค่ะสมองของเรานะคะถูกดึงดูดไปสิ่งที่กระตุ้นจากสิ่งที่คุ้นเคยอยู่ตลอดเวลาจากมุมมองของวิวัฒนาการแล้วนะคะสิ่งที่เราคุ้นเคยกับเราจะมีโอกาสทำร้ายเราน้อยกว่าสิ่งที่เราไม่เคยรู้จักหรือว่าไม่เคยคุ้นเคยสมองของเรานะคะก็รู้ว่าประสบการณ์ในอดีตทำให้เราอยู่รอดมาได้จนถึงตอนนี้ดังนั้นสมองจึงมองหาความโรแมนติกมีแนวโน้มที่จะมองหาพลังงานที่เตือนเราถึงความผูกพันที่เราเคยมีมาในช่วงแรกๆในชีวิตความผูกพันช่วงแรกๆในชีวิตนั่นก็คือความผูกพันจากในครอบครัวค่ะถ้าเราสร้างสายสัมพันธ์ที่มั่นคงกับพ่อแม่จากความรักความอบอุ่นและการยอมรับที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะเราก็จะเรียนรู้ว่าเราสามารถเป็นที่ยอมรับและสมควรได้รับความรักความเคารพ
และการปฏิบัติที่ดีจากผู้อื่นเราเรียนรู้ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นของเราและความต้องการของเราก็จะได้รับการตอบสนองหากเราโชคดีที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ดีนะคะก็มีโอกาสสูงที่เราจะดึงดูดคนที่รักและเคารพเราปฏิบัติต่อเราด้วยความเห็นอกเห็นใจและเอาใจใส่แต่หากเรานะคะเติบโตมาในครอบครัวที่ต้องการรู้สึกว่าต้องการความรักไม่ได้รับการตอบสนองรู้สึกไม่ปลอดภัยมีพ่อแม่ที่เย็นชาไม่มีเวลาให้จิตใจไม่มั่นคงหรือว่ามักวิจารณ์คนอื่นหรือว่าโดนพ่อแม่วิจารณ์อยู่บ่อยๆนะคะโดนพ่อแม่ทอดทิ้งเลี้ยงดูแบบปล่อยปละละเลยหรือว่าโดนทำร้ายก็มีโอกาสสูงนะคะที่คุณจะเลือกคู่ครองที่สร้างสถานการณ์เหล่านี้ให้กับคุณโดยประพฤติตัวในลักษณะที่คล้ายกับที่พ่อแม่กระทำต่อคุณนั่นเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังสร้างความเจ็บปวดในวัยเด็กขึ้นมาอีกครั้งความรู้สึกจากปฏิกิริยาเคมีในสมองนะคะในช่วงที่เราตกหลุมรักหรือว่าความสัมพันธ์ช่วงแรกๆที่คบกันความรู้สึกที่คิดว่าใช่คนนี้แหละเป็นความรู้สึกคุ้นเคยที่สมองหลอกเรารู้สึกว่าใช่แต่ที่จริงแล้วอาจจะเป็นความรู้สึกคุ้นเคยที่เราเคยได้รับมาตั้งแต่เด็กๆในทำนองเดียวกันนะคะความกลัวและความวิตกกังวลที่ซ่อนอยู่นะคะก็อาจจะเข้าใจผิดได้ว่าเป็นความรู้สึกตื่นเต้นหรือว่าคิดว่าเป็นอาการตกหลุมรักอาการผีเสื้อในท้องมีอาการมวนท้องตอนตกหลุมรักเข้าใจผิดว่าเป็นอาการที่ทำให้เรารู้สึกดีจึงทำให้มีแนวโน้มที่ทำให้เราถูกดึงไปในพลังงานเหล่านี้มากขึ้นการตัดความสัมพันธ์ที่ท็อกซิกก็จะยากขึ้นด้วยเพราะว่าความท็อกซิกนั้นนะคะมีความปลอดภัยในตัวมันเองมันเป็นคอมฟอร์ตโซนของเราที่เราคุ้นเคยที่เราอยู่กับความรู้สึกแบบนั้นมาทั้งชีวิตเราจึงรู้สึกปลอดภัยเพียงพอที่จะจัดการกับสิ่งกระตุ้นเหล่านั้นทำไมล่ะคะเพราะว่าเรารู้สึกอยู่ในความท็อกซิกมาทั้งชีวิตเราสามารถรับมือกับมันได้ถ้าเกิดว่าเราตัดใจเลิกกับคนนี้แล้วเราไปเจอคนใหม่เราอาจจะกลัวว่าเราจะรับมือกับคนใหม่ไม่ได้หรือว่าคนใหม่อาจจะแย่กว่าเดิมก็ได้เพราะฉะนั้นในความท็อกซิกมันก็จะเป็นกับดักที่คิดว่าเราสามารถรับมือมันได้เพราะความคุ้นเคยกับเราซึ่งความสัมพันธ์ที่ท็อกซิกนะคะก็มักเกิดจากคนที่รู้สึกขาดความมั่นคงในอารมณ์นี่แหละค่ะทำไมเราถึงสร้างรูปแบบเหล่านั้นขึ้นมาอีกคุณอาจจะคิดว่าถ้าแม่ของฉันเป็นคนวิจารณ์คนอื่นมากขนาดนั้นหรือพ่อเป็นคนชอบควบคุมคนอื่นทำไมฉันถึงอยากที่จะเผชิญสถานการณ์แบบนั้นอีกทำไมฉันถึงจะมองหาคนที่ปฏิบัติเหมือนที่พ่อแม่ปฏิบัติต่อฉันจะไม่เลือกคนที่นิสัยเหมือนพ่อแม่เป็นอันขาดสิ่งที่เราเรียนรู้ตั้งแต่เด็กนั้นนะคะเป็นจริงและจะเป็นเช่นนั้นเสมอนั่นคือสิ่งที่จิตใต้สำนึกบอกเราแม้ว่าการกระทำตามความเชื่อเหล่านั้นนะคะก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นอันตรายแต่เราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่กับมันมาทั้งชีวิตแล้วเรามักจะถูกดึงดูดไปในสิ่งที่ยืนยันสิ่งที่เราคิดเกี่ยวกับโลกแม้ว่าสิ่งนั้นจะทำให้เราทุกข์ทรมานเพียงใดมันก็จะมีจิตใต้สำนึกที่ดึงเราไปสู่พลังงานเหล่านั้นในกรณีของเจนนะคะก็ได้เรียนรู้ว่าเธอไม่สมควรได้รับการรับฟังเธอจึงเลือกคู่ครองที่ไม่เคารพเธอและทำให้เธอต้องเงียบในส่วนกรณีของแอนดี้ก็ได้เรียนรู้ว่าเขาก็มีข้อบกพร่องและเลือกคู่ครองที่ยืนยันว่าเขาไม่ดีพอด้วยการวิพากษ์วิจารณ์เขาและล้อเลียนเขาต่อหน้าเพื่อนๆเขาอยู่เสมอแม้ว่าเจนและแอนดี้จะต้องทนทุกข์ทรมานนะคะเพราะความเชื่อของพวกเขาแต่พวกเขาก็ยังคงยึดมั่นในความเชื่อเหล่านั้นอย่างหนาแน่นและรู้สึกสบายใจเมื่อได้ปฏิบัติตามระบบความเชื่อของเขาโดยไม่รู้ตัวพวกเขาเลือกคนที่สามารถยืนยันความเชื่อของพวกเขาด้วยการกระตุ้นอารมณ์และการตอบสนองที่พวกเขาเคยถูกกระตุ้นตอนยังเป็นเด็กนะคะแอนดี้ก็จะกระตุ้นให้ภรรยาดูถูกเขาโดยไม่รู้ตัวและเมื่อภรรยาดูถูกเขานะคะเขาก็จะยิ่งเชื่อว่าสิ่งที่พ่อแม่เคยดูถูกเขานั้นเป็นเรื่องจริงเพราะภรรยาก็คิดแบบนั้นบางคนก็กลัวโดนทิ้งเป็นอย่างมากนะคะกลับกลายเป็นพยายามมองหาคนที่น่าจะทิ้งเขาเพื่อตอกย้ำความเชื่อว่ายังไงก็โดนทิ้งอยู่แล้วมองเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นก็เลยมีความสัมพันธ์รักๆเลิกๆวนไปอย่างนั้นคุณทำอะไรได้บ้างเพื่อแก้ไขวงจรนี้นะคะเราอาจจะลองระบุรูปแบบความสัมพันธ์
ลองลิสต์ดูว่าแฟนที่ผ่านมาหรือว่ารักครั้งก่อนๆนั้นเขามีลักษณะบุคลิกภาพยังไงนะคะทั้งด้านบวกและด้านลบคุณอาจจะเห็นได้ว่าแฟนที่ผ่านมาอาจจะมีนิสัยเหมือนกันบางอย่างอาจจะมีบางคนเข้ามาแล้วผลักใส่เขาออกเพราะคิดว่าเขาดีเกินไปหรือเข้ากันไม่ได้เพียงเพราะเราไม่ชินกับนิสัยที่ไม่เคยเจอเช่นเราอาจจะโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่ทะเลาะกันโมโหร้ายต่อกันพอเราเจอคนที่ใจเย็นทำไมถึงไม่ได้คบกันต่ออาจจะเป็นเพราะจิตใต้สำนึกของเรานั้นไม่ชินกับความรู้สึกแบบนั้นค่ะอาจรู้สึกว่าน่าเบื่อเกินไปหรือสมองก็พยายามมองหาข้อเสียของเขาที่ทำให้ไม่ได้ไปกันต่อลองเปรียบเทียบรูปแบบกับพ่อแม่ของคุณเองนะคะว่าคนรักของคุณหรือว่าแฟนเก่าที่ผ่านมานั้นมีลักษณะและพฤติกรรมที่เหมือนกับพ่อแม่ของเราหรือเปล่าจดจำปัจจัยที่กระตุ้นเผื่อที่จะเป็นแนวโน้มนะคะกับรักครั้งใหม่คุณอาจจะพบว่าตัวเองถูกดึงไปหาคู่ใหม่ที่สามารถสร้างรูปแบบหรือว่ามีพลังงานแบบเดียวกันกับคู่รักที่เคยเจอมาก่อนพวกเขานะคะก็อาจจะดูเหมือนคนที่น่าตื่นเต้นมักจะได้สัมผัสถึงความรักแรกพบเรามักจะมองไม่เห็นข้อผิดพลาดของคนอื่นในช่วงเริ่มต้นของความรักนะคะถึงจะผิดพลาดยังไงเราก็เลือกที่จะมองข้ามหรือว่าให้อภัยไปแต่เราควรจะมองหาสัญญาณเตือนให้ดีนะคะว่าคนคนนั้นกำลังวิจารณ์หรือว่าพยายามควบคุมชีวิตคุณอยู่หรือเปล่าเขาด่าทอดูถูกคุณอยู่หรือเปล่าคุณอาจจะตกหลุมรักคนประเภทเดียวกันอีกเหมือนเดิมนะคะจงระลึกไว้เสมอว่าคุณไม่ได้ผิดปกติอะไรเลยค่ะคุณอาจจะกังวลหากคุณดึงดูดคนที่นิสัยไม่ดีโหดร้ายท็อกซิกเข้ามาคนที่ไม่พร้อมทางอารมณ์เข้ามาเรื่อยๆจริงๆแล้วไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนไม่ดีหรือว่าไร้ค่าแต่เป็นเพียงเพราะจิตใต้สำนึกของคุณยังคุ้นชินกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตและนั่นก็หมายความว่าคุณอาจจะมีปัญหาในอดีตหรือว่าปมในวัยเด็กที่ไม่ได้รับการแก้ไขไม่ได้รับการจัดการอย่างเต็มที่เราสามารถเรียนรู้ที่จะลบล้างรูปแบบเก่าๆเหล่านั้นนะคะเมื่อเวลาผ่านไปหากเราฝึกฝนเรื่อยๆตัดสินใจเลือกสิ่งที่คู่ควรและสมควรได้รับเราก็จะสามารถแก้วงจรเหล่านี้ได้ปรับพฤติกรรมที่ดึงดูดคนรักท็อกซิกเข้ามานะคะอันดับแรกคือการขาดการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนหรือว่าขาดการเซต boundary การตั้งขอบเขตของเรานะคะอันไหนที่รับได้อันไหนที่รับไม่ได้อันไหนเป็นสิ่งที่ชอบอันไหนเป็นสิ่งที่ไม่ชอบขอบเขตนั้นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความสัมพันธ์ที่ดีก็ช่วยปกป้องสุขภาพจิตและอารมณ์ของเรานะคะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายสามารถตอบสนองความต้องการของตนเองได้คนที่ท็อกซิกเขาก็จะพยายามเอาเปรียบเราถ้าเราไม่แสดงจุดยืนที่ชัดเจนหากเราอะไรก็ได้ไปไหนก็ได้แม้จะไม่อยากไปหรือไม่ว่างแต่แฟนชวนก็ยอมไปทำอะไรก็ได้ที่แฟนอยากทำโดยที่เราอึดอัดเพราะว่าขอบเขตของเราไม่ชัดเจนเราอาจจะโดนเขาเอาเปรียบจากการที่เราอะไรก็ได้จนกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ท็อกซิกนะคะการที่เราสูญเสียตัวตนเมื่อเรามีความรู้สึกเปราะบางคนอื่นก็จะเข้ามาเอาเปรียบเราได้ง่ายปล่อยให้อีกฝ่ายเป็นโลกทั้งใบของเราแบบนี้ก็จะเป็นสัญญาณอันตรายนะคะความสัมพันธ์ที่ดีคือทั้งสองฝ่ายต้องสามารถเติมเต็มโลกภายนอกความสัมพันธ์ได้ด้วยกิจกรรมที่ทำคนเดียวการเข้าหาสังคมเพื่อนฝูงงานอดิเรกถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้นะคะเราต้องอยู่กับแฟนด้วยกันตลอดเวลาซึ่งเกิดจากความรู้สึก insecure หรือว่าความไม่มีความมั่นคงทางจิตใจความไม่มั่นใจนะคะจึงรู้สึกว่าเราอยากตัวติดเขาตลอดเวลาเพราะเขาเป็นโลกทั้งใบของเรากลัวการห่างกันทำให้โลกทั้งใบมีแต่เขาก็จะเสี่ยงต่อการดึงดูดคู่ครองที่ท็อกซิกนะคะเพราะเขาก็พยายามใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้เข้ามาบงการเราและทำนิสัยท็อกซิกใส่เราได้เพราะคิดว่ายังไงเราก็เลือกที่จะอยู่กับเขาไม่จากเขาไปแน่นอน และข้อที่3นะคะการที่เราให้โอกาสคนรักหลายครั้งแม้ว่าเขาจะไม่เต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทำร้ายจิตใจตั้งแต่การด่าทอจนไปถึงเรื่องใหญ่เช่นนอกใจโกหกหรือว่าทำร้ายร่างกายหากคุณมีนิสัยประเภทปล่อยให้เกิดพฤติกรรมแบบนี้นะคะทำร้ายจิตใจเพื่อรักษาความสงบสุขในความสัมพันธ์นั้นก็อาจจะทำให้ดึงดูดคนรักท็อกซิกเข้ามาหาเราได้
ดังนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ที่ท็อกซิกที่จะยังไปต่อกันได้คือเราต้องหันหน้าคุยกัน แล้วต่างฝ่ายก็มีความรู้สึกว่า อยากจะเปลี่ยนแปลงซึ่งกันและกัน อยากจะเปลี่ยนแปลงด้วยกันทั้งคู่ ความสัมพันธ์ก็จะไปต่อได้ แต่หากเป็นความสัมพันธ์ที่มองดูแล้วท็อกซิกจริงๆนะคะ ไม่คู่ควรเลยค่ะที่คุณจะอยู่ต่อไป หากเราตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ท็อกซิก มันจะทำให้สุขภาพจิตและชีวิตเราดีขึ้นได้ทันทีเลยนะคะ จิตใต้สำนึกนั้นสำคัญนะคะอย่างที่บอก 95% ตัวตนเราที่เป็นเรานี้ ก็มาจากจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยค่ะ หล่อหลอมให้เราเป็นเราทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นหากเรารู้สึกว่าเรามีปมบางอย่างในใจ ยังมีอะไรที่ติดค้างอยู่ในใจนะคะ เราพยายามค่อยๆเกลามันออกมานะคะ อาจจะมองหาผู้เชี่ยวชาญ นักจิตบำบัด เพื่อให้เขาช่วยเหลือเราเขาก็จะรับฟังเราอย่างเป็นกลางโดยไม่ตัดสิน แล้วเขาก็มีประสบการณ์ที่จะแนะนำเราได้นะคะ เพราะเขาก็เรียนและเทรนมาให้ช่วยเหลือเรา หรือเราอาจจะลองมองหาพลังบวกนะคะ ฟังพอดแคสต์ดีๆ มองหากำลังใจ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงเราให้เป็นในเวอร์ชันที่ดีขึ้น เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ รักและห่วงใยเสมอ ขอบคุณที่เข้ามาฟังกันนะคะ Have a lovely day ค่ะ